ดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเงินแชนแนลนะครับคลิปนี้ก็ยังอยู่กับรถเกี่ยวคันใหญ่นะครับจากพัฒนาการเกษตรครับเครื่องยนต์ JO8C นะครับหรือว่า J5 นะครับ260เทอร์โบนะครับทีมงานมาจากสุพรรณนะครับนำทีมมาโดยพิวัตรนะครับคันแรกครับทีนี้ก็มา7 คันนะครับเห็นว่ามา7 คันทีมงานลายไฟเสียต้นดำซิ่งพามานะครับดันเข้าล้มครับJO8C ครับ260เทอร์โบครับตัวเดินนี่ก็200นะครับลำเบอร์23ครับอันนี้ก็ไม่ใช่คันประจำของแกนะพี่วัดนี่ของแกนี่จะเป็นอีกคันหนึ่งคันสีฟ้านะครับจากพัฒนาเหมือนกันแต่นั้นก็โมมาเต็มที่เหมือนกันครับดันเข้าล้มครับทีนี้ก็ข้าวก็แถวนี้ก็พอได้นะครับ
ดีกว่าปีที่แล้วนะปีที่แล้วนี่แรงจัดครับปีนี้น้ำก็น้ำมาเยอะเลยครับมาช่วงที่ข้าวกำลังจะนี่ครับออกรวงแล้วนี่แหละตอนนี้ก็เป็นกขอนะครับมันก็เลยสุกก่อนเพื่อนนะครับได้เกี่ยวก่อนเพื่อนครับราคาอยู่ที่ประมาณน่าจะ10 บาทนะครับเท่าที่ได้ยินมาครับมันก็อยู่ที่ข้าวด้วยนะครับปีนี้ก็ทีมงานรถเกี่ยวมาจากภาคกลางก็น่าจะเยอะนะครับเพราะว่าข้าวปีนี้ได้เกี่ยวกันทุกคนครับปีที่แล้วนี่แทบจะไม่มีข้าวเลยครับมีแต่หญ้าครับเพราะว่าแรงจัดครับปีที่แล้วก็ได้จะเกือบเต็มอุ้มแล้วครับอุ้มรวมประมาณ2.5 ตันนะครับประมาณนะครับทีนี้ก็เพื่อนๆก็คงจะได้เห็นรถเกี่ยวหลายคันนะครับเดี๋ยวผมจะเดินถ่ายให้ดูนะครับอีกประมาณไม่เกินเดือนหนึ่งครับปลายเดือนนี้ก็น่าจะได้เห็นนะครับรอดูว่าปีนี้จะมีคันใหม่ๆมาหรือเปล่านะครับหรือว่าจะเป็นทีมงานเดิมๆมานะครับรอชมว่าปีนี้ตู้แอร์นะครับจะได้มาหรือเปล่านะครับเกี่ยวก็ค่อนข้างที่จะยากครับล้มแล้วก็ข้าวก็ต้นข้าวมันยังไม่แห้งเลยนะครับมันยังไม่เขาเรียกอะไรสุกเต็มที่อ่ะส
ำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากครับรอติดตามชมคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ